มาแล้วเจริญธรรมยามค่ำคืนสาธุกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยภาพเสียงโอเคครับอาจารย์ครับภาพเสียงโอเคก็พานะคณะญาติธรรมเนาะพระสงฆ์แม่ชีไปวิวิเวกกายนะเขาเรียกนะไปวิเวกกายไปสู่ในสถานที่ที่ปกคลุมไปด้วยป่าทึบนะไปถึงนะตรงนี้ก็เป็นที่ที่สถานที่ที่อยู่เดิมของหลวงพ่อนอกนะหลวงพ่อนอกท่านอยู่บนภูหินลาดก่อนที่ก่อนที่ท่านจะย้ายลงมาเพราะคนมาหาเยอะนะท่านเลยได้มาอยู่ที่ปางศักดิ์นี่แต่เมื่อก่อนท่านอยู่ด้านบนนะเป็นสถานที่สัปปายะเนาะเขาเรียกนะมีต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมขึ้นไปนะมองขึ้นไปนี่แทบจะไม่เห็นท้องฟ้านะต้นไม้ใหญ่ปกคลุมบรรยากาศเงียบสงบนะบรรยากาศเงียบสงบเย็นใจสดชื่นนะไม่มีความเร่งรีบไม่มีการแข่งขันนะถ้าคนไปอยู่ไม่คุ้นชินเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแต่ละวันนี่มันนานมากนะบางคนนี่ไม่เคยไปอยู่เลยก็กลัวนะไม่ชี้กลัวกลัวว่างั้นนะความกลัวคุมพอเราไปอยู่ในสถานที่เนาะมันก็ต้องเรียนรู้ในการปรับตัวนะอากาศมันสดชื่นมากนะตอนเช้านี่เสียงนกคุยกันเจ้ยเจ้านะมีเสียงสัตว์ป่าด้วยนะมีเสียงชะนีมั้งร้องมาแต่ไกลเดินผ่านลำธารก็ผีเสื้อก็บินนะบรรยากาศที่ไม่ต้องเร่งรีบนะบรรยากาศที่ไม่ต้องแข่งขันนะเหมือนได้พักผ่อนนะวันนี้ก็กลับมาพูดคุยกันเป็นยังไงบ้างพวกเราไม่เจอกันนาน2 วันนะมีคำถามไหมมีคำถามค้างบ้างไหมอาจารย์ลืมไม่อยู่นะพอดีมีคนฝากคำถามครับอาจารย์ครับได้เลยเขาบอกว่าพระเนี่ยที่ทำผิดศีลข้อสามแล้วก็ฆราวาสที่ทำผิดศีลข้อสามครับอาจารย์ครับอือฮึเขาจะได้รับกรรมอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับข้อ3กาเมสุมิจฉาการแสวงหาความสุขในกามในทางที่ผิดนะมันถ้าเป็นพระก็จะหนักกว่าเพราะว่าเราเข้ามาศึกษาเราเข้ามาศึกษาหมายความว่าสติปัญญาเนี่ยมันจะมันจะต้องรู้เรื่องมากกว่าคนที่ไม่รู้นะถ้าเป็นพระเนี่ยก็จะบาปมากกว่าบาปมากกว่าแต่ถ้าเป็นฆราวาสที่ศึกษาแล้วเนี่ยแต่ถ้าอยู่ในขอบเขตที่เราในขอบเขตหมายความว่ามีขอบเขตของตัวเองนะมันก็คุ้มครองตัวเองได้ใช่ไหมล่ะนี่คือความต่างกันนะคนไม่รู้มันก็เป็นความหลงแบบหนึ่งแต่คนรู้แล้วทำเนี่ยมันมีเจตนาเข้าไปทำด้วยมันก็เลยมันก็เลย
บาปหนักกว่านะบาปหนักกว่าเมื่อมีเจตนาเข้าไปทำด้วยเนี่ยมันมีบาปหนักกว่าคือมีเจตนาเจาะจงเข้าไปนี่คือความต่างนั่นเองแล้วกรรมที่เขาจะได้รับอะครับอาจารย์ครับ อือฮึ เขาจะได้รับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ หมายถึง หมายถึงว่าคนทำกรรมอย่างเงี้ยครับ ในชาตินี้จะได้รับกรรมยังไง ทำอะไร แล้วก็ใน ยังไง ชาติหน้าจะได้รับกรรมยังไงเงี้ย ทำอะไรยังไงก่อน เขาทำผิดศีลครับ อ่าฮะ เขาไปเสพเมถุนกับสีกาอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับ อ๋อก็เป็นปาราชิกนะปาราชิกก็ผู้ขาดจากความเป็นภิกษุปาราชิกความเป็นขาดจากพระภิกษุก็มีอยู่ฆ่ามนุษย์เนาะฆ่ามนุษย์นะเสพเมถุนแล้วก็ขโมยนะถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้เรียกว่าขโมยนะแล้วก็อวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนนะถือว่าขาดจากความเป็นพระคือโกหกอ่ะนะคือโกหกนั่นเองโกหกเสพเมถุนก็เสพเมถุนก็อำนาจของกามมันคุมนะก็วนมาอยู่ในโลกเหมือนปลาติดเบ็ดนั่นแหละนะดิ้นรนเล่าร้อนอยู่เมื่อวานก็พูดคุยกันเรื่องนี้นะในป่าเมื่อวานก็นั่งพูดคุยกันกับเรื่องเนี้ยในป่ากับพระที่เข้าไปอยู่ป่าด้วยกันก็พูดคุยกันเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าเขาถามนะคำถามว่าเออทำไมเราถึงแบบให้คนอื่นได้ง่ายอะไรเงี้ยทำไมเราถึงให้คนอื่นให้ได้ง่ายมันจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเขาก็เลยถามต่อไปว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าเขาเก็บเงินมาเห็นไหมแล้วเอาเงินไปเอาเงินไปเอาเงินไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวคือลาสิกขาไปอย่างนี้นะเขาถามเราสมมติว่าเขาบวชเข้ามาแล้วเขาได้เงินเยอะๆแล้วเขาลาสิกขาออกไปเราก็เลยถามว่าเอาออกไปทำอะไรนะในเมื่อเขายังไม่รู้จักว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่ระลึกเป็นเป็นที่พึ่งอ่ะเขาก็เลยเข้าใจว่าการงานทางโลกเนี่ยเป็นที่พึ่งสำหรับเขาถ้าจะมองมุมมองเราก็เขายังโง่อยู่เห็นไหมเอาเก็บเงินไปทำอะไร สมมติพระนะพระเก็บเงินไปทำอะไรเอาไปซื้อที่ไปทำอะไรทำนา ทำนาปลูกผักปลูกสวนปลูกเพื่ออะไรแต่งงานมีครอบครัวส่งลูกไปโรงเรียนมันก็วนมันก็ยังโง่อยู่ดีอย่างเงี้ยนะคือเขาไม่รู้จักผลของมันนะว่าอำนาจกรรมเนี่ยมันดึงเข้าไปอยู่ในวัฏวนนะมันก็มีเรื่องทุกข์ตามมาอีกอยู่ตลอดนั่นแหละนะเนกอะไหมมันก็มีเรื่องกวนใจอยู่มีเรื่องให้ทุกข์มีเรื่องให้ปั่นป่วนกวนใจอยู่ตลอดนี่มันเป็นทุกข์อย่างนั้นทุกข์เพราะเราไม่เห็นว่านั่นมันเป็นทุกข์ไม่เห็นว่านั่นมันเป็นโทษเราเข้าใจว่ามันหอมหวานเนกอะไหมนะเข้าใจว่าความสนุกสนานความเพลิดเพลินน่ะมันเป็นสิ่งที่น่าแสวงหาถ้าคนไม่รู้จักก็เหมือนกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟนี่แหละก็พูดกันเรื่องนี้อยู่นะเมื่อวานนี้เขาจะไปไหนเขาโง่เนอะ เอาสำหรับเราเองเนาะในโลกเนี้ยสิ่งที่เลิศที่สุดสำหรับเรานะเราถึงพูดว่าคือผ้ากาสายะหรือว่าผ้าไตรที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้ให้นะการออกบวชนะและยังมีคำสอนของพระพุทธเจ้าเห็นไหมสำหรับเรามองว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เลิศที่สุดแล้วนะจากคนที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรพอได้บวชเข้ามาแล้วเห็นไหมเราอุ้มบาตรไปเขาก็ใส่บาตรให้กินแล้วลูกของพระพุทธเจ้าเขาเลี้ยงได้นะหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวนั่นแหละเธอว่าหนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบายห
หนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้ในระหว่างทางหนทางนี้เท่านั้นแหละที่จะสามารถนำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์ไปได้แต่มันต้องฝืนนะต้องฝืนต่อสู้แล้วเราต้องเห็นตามพระพุทธเจ้าด้วยถ้าเราเห็นตามกิเลสตัวเองมันก็วนไปหาทุกข์อยู่ดีนะแล้วก็วนไปหาทุกข์หาเรื่องให้ตัวเองอยู่ดีเป็นอย่างนั้นหมุนไปตามสมบัติของใครของมันนะใครมีอะไรก็หมุนไปตามเรื่องราวของใครของมันนะ การที่จะเห็นตามพระพุทธเจ้าได้เนี่ยครับอาจารย์ครับ มีวิธีการฝึกยังไงครับ ปฏิบัติยังไงถึงจะเห็นตามท่านได้ครับ มันต้องทิ้งความเห็นเราอะเราต้องไม่มีความเห็นของเราต้องทำลายความเห็นเหมือนเราฟังธรรมเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งค้านฟังเฉยๆเมื่อเราได้สดับฟังเราพอเห็นได้เราจะพอเห็นได้นะไม่มีสูตรไม่มีตรรกะไหนเลยนะเพียงแต่เราสร้างความตั้งมั่นของใจไว้แล้วก็เรียนรู้ด้วยใจที่เป็นกลางก็จะพอเห็นได้นะท่านว่าบัณฑิตพอเห็นได้นะเขาไม่รู้แล้วว่านั่นมันเป็นทางแห่งทุกข์นะที่เล่าให้ฟังอ่ะที่ว่าไปคุยกับพระเนรในป่าวันนั้นไปร่วมงานบิณฑบาตเนาะที่วัดหัวตลุกนะวัดหลวงปู่ลีตานังกะโลก็มีศรัทธาญาติธรรมมาใส่บาตรกันเยอะเลยนะวันนั้นเข้าไปในป่าก็เลยพูดคุยกันก็เลยเล่าให้เขาฟังนะเป็นไงบ้างเวลาเห็นสาวมาใส่บาตรหัวใจพองโตไหม ชื่นใจเลยหัวใจพองโตได้เห็นสาวมาใส่บาตรว่างั้นนะใส่บาตรเสร็จคนต่อมาเซ็งแล้วเป็นยายแก่ๆ นะเดินไปโอ้ชื่นใจสักพักนึงโอ้ยเซ็งนะถ้าคนสังเกตดูดีๆเนี่ยบรรลุธรรมเลยนะ เห็นความแปรปรวนในใจตัวเองโอ้ยไม่เอาแล้วนะก็ต้องแก่อย่างนี้ได้เหรอเห็นไหมบางคนเห็นนะบางคนก็เห็นโอ้เห็นสาวๆหมายไว้ไม่เหมือนกันนะแต่ละคนที่เห็นเนี่ยเห็นสาวๆมาทำบุญใส่บาตรก็หมายไว้ชื่นใจนะอาจารย์จอร์จบอกว่าเมื่อก่อนนี้โอ้ท่านได้ชอบสาวนี่แค่เฉียดไปเห็นหลังคาบ้านเนี่ยก็มีความสุขแล้วไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้ไปเห็นหลังคาบ้านนี่ก็มีความสุขแล้วเขาก็เลยถามเราว่าเราเคยมีประสบการณ์ไหมเปล่ามีว่างั้นมีครั้งหนึ่งตอนเราไปสอบเอนทรานซ์เมื่อก่อนนะมันจะมีสวนสาธารณะแล้วเขาก็ขายน้ำอัดลมตามถนนน่ะเขาจะขายพวกนักศึกษาอะไรที่เขาแบบไปออกกำลังกายอะไรเนี่ยเห็นแม่ค้าสวยเราก็ว้าเถอะไปขอซื้อน้ำเขาซื้อน้ำเสร็จกลับมาที่บ้านก็เอาแก้วกลับมาด้วย เอาแก้วไปไว้บนหลังตู้ด้วยนะนอนดูแก้วบนหลังตู้ยิ้มมีความสุข นะไม่ได้คุยกันในซ้ำนะซื้อน้ำเขาเฉยๆนะแต่ละคนภาพในหัวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะบางคนก็หมายเอาความรู้สึกนั่นเลยนะบางคนก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์จากรูปที่เปลี่ยนแปลงนะจากผู้หญิงวัย19นะเด็กบางคนก็เด็กมาใส่บาตรนะบางคนก็อายุ30-35บางคนก็รุ่นแม่บางคนก็รุ่นป้าบางคนก็ยายแก่ๆตาหลุดออกมาจากเบ้าแล้วนะมาใส่บาตรนะบางคนเขาก็มากันเป็นคู่เห็นไหมพาแฟนมาด้วยนะก็มองไปเห็นการแสวงหาความสุขโอ้เขาก็จนต่อเขาก็จำกัดอยู่ในความสุขประเภทนั้นการแสวงหาความสุขในกามคุณเป็นความสุขของปุถุชนของชาวบ้านก็ได้เท่านั้นเขาก็เอาเท่านั้นใช่ไหมพอใจเท่านั้นก็เอาเท่านั้นแล้วแต่ว่าเราพอใจอะไร
อยากได้อะไรนั่นเองนะอยากได้อะไรก็ต้องเล็งดูเอาเองทีนี้นะเราปรารถนาสิ่งไหนเราก็เล็งดูนะถ้าเราได้ทำการศึกษาถ้าเราได้ทำการเรียนรู้เราจะเห็นด้วยตัวเองชัดนะถ้าเราได้ทำการศึกษาด้วยตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองเราจะเห็นชัดเลยไม่มีใครหลอกลวงเราได้แนบเนียนที่สุดเท่ากับเราหลอกตัวเองนะแต่มันต้องศึกษานะมีตัวเองนี่แหละหลอกลวงตัวเองโดยเฉพาะอารมณ์ภายในของตัวเองนะเว้นแต่คนเห็นโทษแล้วนะคนที่เห็นโทษแล้วถึงมองหาทางออกจากมันนะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงแจกคนอื่นนะเขาถวายมาพระเขาก็แจกถือเป็นแบบนะเขาก็ถือเป็นแบบแล้วก็แจกออกมันเป็นภัยตัวพูดถึงเรื่องเวลาพระมีเงินมันก็เป็นอย่างหนึ่งเมื่อก่อนไม่มีเงินมันก็เป็นอย่างหนึ่งนะเมื่อก่อนไม่มีเงินก็คิดไปอย่างหนึ่งนะดีทั้งนั้นเลย พอมีเงินแล้วมันคิดไปอีกอย่างหนึ่ง มันตลกดีนะคนไม่รู้จักโทษของมันเนี่ยมีทรัพย์มียศมีสรรเสริญเนี่ยทำให้คนหลงนะมีทรัพย์เข้ามาคิดใหญ่ได้ทีนี้นะคิดใหญ่นะมียศมีตำแหน่งเนี่ยมันก็เลยมีสายใครสายกลุ่มเห็นไหมกลุ่มสายมียกย่องมีสรรเสริญไปอย่างนั้นแหละนะโลกธรรมรักษาตัวเองอย่างเดียวเอามาสอนตัวเองอย่างเดียวนะนั่นแหละบทเรียนบทเรียนเรียนรู้เขาจะเลี้ยงตัวเองยังเลี้ยงไม่ได้เลยนะเป็นพระนะพระนี่จะเลี้ยงตัวเองยังเลี้ยงยากเลยท่านอยากจะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเหรอว่างั้นนะเหมือนโยมประสิทธิ์เนี่ยถ้าผมไม่ได้อยู่วัดนี่ผมหากินข้าวยากมากว่างั้นแกไปอาศัยข้าววัดหลวงพ่อพอได้ไปอาศัยข้าววัดกินโอ้อยู่ได้ว่างั้นแล้วมีแฟนล่ะพาแฟนไปกินข้าววัดด้วย นะพูดหยอกแกนะแกไม่มีแฟนหรอก นะแกเป็นคนพิเศษนะเลยพูดหยอกแกถ้ามีแฟนก็ไม่พาแฟนไปกินข้าววัดเลยเหรอแกก็เลยยิ้มขำๆนะแล้วก็เลยบอกว่าโอ้เรื่องเหล่านี้นะเราจะเลี้ยงตัวเองเนี่ยมันก็พอแรงแล้วพระนี่ไปเลี้ยงคนอื่นคนไม่เคยเลี้ยงหาเรื่องให้ตัวเองเป็นทุกข์แล้วเห็นไหมการต่อสู้แข่งขันมันรุนแรงมากนะนึกถึงครูบาบอลเลยเห็นไหมการต่อสู้แข่งขันมันรุนแรงมากนะครูบาบอลก็มาอยู่ที่นี่ไงปางศักดิ์ครูบาบอลก็เป็นเรื่องที่น่าฟังเหมือนกันเรื่องการบวชของครูบาบอลครูบาบอลเนี่ยแกเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครนะแต่เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนเรียนรู้ง่ายอยู่นะใช่ไหมเป็นคนที่ฉลาดในการเรียนรู้อยู่นะเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจการบวชเท่าไหร่นะเลิกงานเสร็จเมื่อก่อนเป็นช่างซ่อมรถนะเลิกงานเสร็จก็ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนเมานะบางวันก็ซื้อยาบ้ามาสูบอย่างเงี้ยนะแม่นี่เป็นห่วงอยากให้ลูกนี่อยู่ไกลเพื่อนอยากให้ลูกนี่อยู่ห่างจากอบายมุขนะก็เลยพามาฝากเราไว้ตอนนั้นฝากไว้ก็ตอนนั้นมันยังอยู่ใกล้บ้านไงตอนไปฝากไว้ที่ถ้ำนมผาปุ๊บอยู่ได้วัน2 วันกลับบ้าน2-3 วันกลับบ้านอย่างเงี้ยมันใกล้บ้านทีนี้ตอนที่เราไปอยู่นครศรีธรรมราชนะเขาก็เลยฝากบอลไปช่วยเราทำกุฏินะก็ไปช่วยงานเราอยู่กับเราเป็นเดือนเหมือนกันนะ
ำกุฏิเป็นเดือนเลยเราก็จะถามว่า จริงๆแล้วมันก็อยู่ได้นี่นะทำไมไม่บวชสักหน่อยระหว่างนี้นะแกก็เลยบอกว่า ผมยังอยากได้เมียอยู่ครับว่างั้นเหรออยากได้เมียเหรอว่างั้นเราก็เลยถามว่าอยากได้เมียแบบไหนล่ะเมียแบบในหมู่บ้านเหรอเมียแบบ แบบไหนนะมันนึกไม่ออกไงถ้ามันมีเป้าหมายเรายังจะพอนึกภาพออกนะถึงจะเห็นทางนะว่า ถ้าจะมีเมียต้องมีเมียแบบนี้ยังนึกภาพออกนะไออยากได้เฉยๆแต่ไม่รู้ว่าอยากได้แบบไหนเนอะไหมอยากได้แบบไหนล่ะอยากได้สาวงามในหมู่บ้านเหรอเขาก็ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะเขาก็ด่าเก่งด้วยนะอย่างเงี้ยหรือจะเอาเมียแบบเป็นทาสไหมทาสเลี้ยงเมียไว้ซ้อมหรือจะเอาเมียแบบแม่จมเก่งขนาด จมเยินแหละจะเอาเมียแบบเพื่อนยังไงไปกินเหล้าก็ไปกินด้วยกันอย่างเงี้ยนะจะไปเสพยาบ้าก็ไปเสพด้วยกันอย่างเงี้ยเหรออะไรเงี้ยอยากได้เมียแบบไหนแต่จะเอาเมียทั้งทีแล้วก็ขอแนะนำว่าต้องเอาดีๆหน่อยเอาที่เขาแบบช่วยให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้ว่าเราแนะนำอย่างนั้นถ้าจะเอาแบบนี้ก็อย่าเอาเลยว่า มันพาให้ตัวเองเป็นทุกข์กว่าอย่างนั้นถ้าเอาเมียที่ดีๆหน่อยก็ต้องเขาเป็นคนมีความรู้นะมีความรู้มีชาติตระกูลมีกิริยามารยาทเรียบร้อยนะแต่ว่าเราจะเอาอะไรไปมันต้องสมกันนะสิปัญหามันคือตรงนี้มันต้องสมกันก็คือเราจะเอาอะไรไปดูแลเขาไปเลี้ยงเขาอย่างเงี้ยนะแล้วเขาก็ไม่ใช่ว่ามีแค่เรานะมันมีคู่แข่งด้วยนะมันจะสมกันอย่างเงี้ยเราจะไปต่อสู้แข่งขันกันได้กับเขายังไงเราจะเอาอะไรไปสู้เขาอย่างเงี้ยแววตาก็ลุกวาวนะว้าวเลยนะแล้วผมควรทำยังไงดีครับว่างั้นมันต้องสร้างบารมีก่อนแล้วว่าบวช แกก็เลยได้บวชเลยครูบาบอลแกก็บวชมา4-5 ปีแล้วล่ะอันนี้ก็ไปถามดูก็ได้นะครูบอลยังอยากได้เมียอยู่ไหมไงแกก็จะยิ้ม คือบางทีเราแค่คิดไปแต่เราไม่รู้เส้นทางเดินเหรอไหมอยากได้เมียอยากได้เมียอยู่แต่เมียแบบไหนล่ะอย่างเงี้ยนะจะเอาเมียแบบไหนมันไม่รู้เส้นทางเดินตัวเองอย่างเงี้ยนะนึกไม่ออกก็จะมั่วซั่วไปหมดทีนี้ก็ไม่รู้ตัวก็มั่วซั่วไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันก็ต้องรู้ด้วยว่าเราจะไปทิศทางไหนด้วยเด้แกก็เลยบวชสร้างบารมีอยู่ตอนนี้แต่ถามว่าครูวันยังอยากได้เมียอยู่ไหมแกก็ยิ้มนะยิ้มยิ้มแบบเขินๆนะมันน่าปวดหัวเหมือนกันนะถ้าคนเคยมีแฟนแล้วเนี่ยจะปวดหัวมากมันมีหลายประเภทแต่ละคนนะบางคนก็บางคนก็มีระเบียบวินัยดีบนชิบหายเลยบางคนก็มีระเบียบเรียบร้อยทำนั้นสะอาดสะอ้านเนี่ยคิดแต่ว่าบน บนจนปวดหัวแล้วแต่คนบางคนก็เหมือนทาสทนมือทนเท้าอย่างเงี้ยนะผัวเมาเหล้าเตะทุบตีกันอย่างเงี้ยนะทนมือทนเท้าบางคนก็เหมือนเพื่อนพอๆกันอย่างเงี้ยนะแล้วแต่คนถ้าเราอยากจะได้อะไรแล้วเรามองหาแล้วเราแบบเรียนรู้ด้วยการเปิดใจเราจะเห็นความจริงมันปรากฏเองนะเราอยากได้อะไรเราลองดูนะคนไม่มีประสบการณ์มันก็อยากได้ไปหมดทุกอย่างนั่นแหละนะอยากได้หมดทุกอย่างนั่นแหละแต่เขาไม่มีความรู้ไงนะเขาไม่รู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันมาด้วยกันเขาเรียกว่าทำคู่สุขกับทุกข์เนี่ยมันมาด้วยกันนะชอบใจกับไม่ชอบใจเนี่ยเราต้องเผชิญนะทรัพย์มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทาเนี่ยเป็นของคู่กันมีสุขมีทุกข์เนี่ยเขาเรียกว่าโลกธรรม
เราต้องรู้เรื่องพวกนี้ อารมณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นไวมากครับอาจารย์ครับ มันคุมเลยแหละนะถ้าคนไม่มีสติมาเนี่ยไม่ได้เรียนรู้มันเนี่ยไม่มีทางรู้ทันมัน อารมณ์มันจะคุมเราตามอารมณ์ความคิดก็จะคุมเรา ถึงบอกว่ามันเป็นของยากมากนะที่เราจะมาเห็นโทษของความคิดและอารมณ์นะแม้แต่เราไปอยู่ในสถานที่ที่สงบสงัดแล้วเนี่ยมันก็เวียนมา ความคิดก็มาเวียนมากวนใจเราอยู่ดีนะ เราจะทิ้งความคิดและอารมณ์อย่างนี้ได้ไงครับอาจารย์ครับเราต้องสร้างวิหารธรรมก็คือฝึกสติให้มีกำลังในความตั้งมั่นฝึกเป็นผู้สังเกตคือคนที่ออกมาสังเกตคือผู้ที่ออกมาเรียนรู้คือไม่ได้เชื่อเลยส่วนใหญ่เนี่ยเราได้เห็นได้ยินได้ฟังข้อมูลเราจะเชื่อและยึดถือไปเลยเราสังเกตไหมว่าทำไมคนถึงมั่นใจในตัวเองแต่เป็นความมั่นใจแบบไม่เกิดประโยชน์อ่ะเพราะมันยังไม่มีปัญญาสมบูรณ์แต่เขาเชื่อว่ามันต้องลองดูก่อนไม่ใช่ผิดนะปกติคือต้องลองไปก่อนก็จะมีความมั่นใจไปเลยมั่นใจไปเลยมั่นใจทำไปก่อนมันเกิดขึ้นจากการเรียนรู้นั่นโดยตรงนี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ตรงเขาก็จะได้เรียนรู้เองจากตรงนั้นความมั่นใจนั้นเป็นความหลงแบบหนึ่งเมื่อเรายังไม่รู้นะเหมือนกับวัยรุ่นก็จะมีความมั่นใจในกำลังพละกำลังของตัวเองเห็นไหมส่วนผู้อาวุโสก็จะมีความมั่นใจในความรอบคอบของตัวเองเขาจะถือไม่เหมือนกันผู้อาวุโสนี่จะมีความรอบคอบไม่หุนหันพลันแล่นไม่วู่วามนะแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยเอาความเร็วเข้าว่านี่มันจะต่างกันขอถามคำถามจากทางบ้านครับอาจารย์ครับกับพระอาจารย์ถ้าเรามีความสงสารให้ใครสักคนก็เป็นอัตตาเหมือนกันใช่ไหมเจ้าคะความสงสารก็สำคัญว่าตัวเองดีกว่าเขาไงนะอัตตาไหมอัตตาเหมือนกันสำคัญว่าเราดีกว่าเขาความสงสารพระอาจารย์เจ้าคะเห็นทุกข์คือเห็นธรรมขอพระอาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะสาธุค่ะเห็นทุกข์คือเห็นธรรมมันต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองนะสิถ้าเป็นตัวอย่างเราเนาะเห็นการยื้อแย่งแข่งขันของสรรพสัตว์นะไฟแห่งทุกข์คนที่มีความโลภกับแผดเผากันอย่างเงี้ยนะใจที่เราออกจากการยื้อแย่งแข่งขันมันก็จะเริ่มขี้คายออกจากทุกข์นะความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธรุ่มร้อนเล่าร้อนหมายว่าเราจะต้องเอาคืนต้องเอาชนะเขาอย่างเงี้ยเราให้อภัยเขามันขี้คายทุกข์การศึกษาทำให้เราเห็นได้ชัดขึ้นการเรียนรู้เข้าไปศึกษารายละเอียดแล้วก็จะเห็นชัดขึ้นอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันมีเหตุปัจจัยในตัวมันมีเหตุและผลในตัวของมันเมื่อเราฉลาดในการเรียนรู้เราก็จะเกิดความกระจ่างแจ้งในเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมนะคนที่เริ่มมีหลักขึ้นมาก็จะสามารถรู้ได้ด้วยตนเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่หมุนไปตามเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลนั่นแหละพอพูดถึงในเรื่องกรรมครับอาจารย์ครับอือฮึ
เมื่อมันไม่เห็นว่ามันเคยทำกรรมอะไรไว้เนี่ยครับอาจารย์ครับมันก็ไม่สามารถยอมรับในกรรมนั้นได้ครับแน่อาจารย์นอนเราไปหมายเอาสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันมีไอ้นี่อยู่ตรงนี้ไปไหนไม่รู้ฟ้าทลายโจรหึเอาไปในห้องเราวะโอเคแน่นอนถ้าเราไปหมายเอากรรมที่เราไม่รู้นะมันก็แน่นอนเราไม่มีทางรู้ได้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าใจเรามีความตั้งมั่นระดับหนึ่งแล้วเราจะเห็นได้ด้วยตัวเองนะเบื้องต้นอารมณ์มันจะแทรกเราหมดแหละเราจะแยกไม่ออกหรอกว่าอะไรเป็นเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมทำไมอ้างกรรมนั้นทำไมอ้างกรรมนี้แต่เมื่อไรที่ใจเราสงบระงับลงมันเห็นด้วยตัวเองเลยนะแม้แต่ความเป็นหญิงเป็นชายนะเป็นกระเทยเนี่ยเห็นได้เลยรู้ได้เลยยากจนค้นแค้นมีรูปงามมีทรัพย์มันเห็นด้วยตัวเองได้เลยแต่มันต้องมีฐานของใจที่สามารถเรียนรู้ได้นะเมื่อถามจากคนอื่นไม่มีทางเข้าใจหรอก พอได้ฟังอย่างนี้แล้วครับอาจารย์ครับบางคนจะหมายเอาว่าการทำสมาธิเพื่ออยากเห็นอดีตของตัวเองเนี่ยอันนี้มันผิดไหมครับอาจารย์ครับไม่ไปหมายอย่างนั้นไม่ได้เราต้องให้ใจเราสงบระงับลงเดี๋ยวมันก็เห็นเองไม่ต้องอยากเห็นแต่มันเห็นเองนะไม่ได้หมายถึงอดีตที่ล่วงมาข้ามภพข้ามชาตินะมันจะเห็นตั้งแต่ชาติปัจจุบันนี่แหละไปมันจะเห็นที่มาจากวัยเด็กของเราทำไมผลลัพธ์ถึงเป็นเรามันจะเห็นแบบนี้ก่อนเห็นเบื้องต้นก่อนแต่ถ้าคนมีกำลังมากอะทะลุได้รู้ได้นะในการก่อน น้อมกราบพระอาจารย์ตะวันเจ้าค่ะขอเรียนถามเจ้าค่ะคนที่รู้จักเขามีแฟนแล้วผู้ชายก็เป็นคนเห็นแก่ตัวเอาเปรียบเมียตลอดแบบนี้ต้องคิดว่าเป็นหนี้กรรมเก่าต้องชดใช้กรรมต่อไปคือต้องวางใจแบบนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์ใช่แล้วเรื่องของเขานะถ้าเราไปรู้จักใครทำไมเขาเป็นอย่างนั้นอย่าไปยุ่งเรื่องของเขานะเราไม่มีทางเข้าใจเขาได้หรอกมันเป็นเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมของเขานะถ้าเราเห็นว่าอะไรเป็นทุกข์เรานะจัดการตัวเองนะไม่งั้นทุกคนต้องดีหมดแล้วเพราะทุกคนเห็นความดีแล้วก็บอกว่านั่นดีนะนั่นดีนะฟังกันไหมไม่ฟังนะแม้แต่พ่อแม่บอกลูกว่านั่นดีนะลูกก็ไม่ฟังนะเราเป็นใครเราจะไปบอกคนอื่นแม้แต่พ่อกับแม่เขายังไม่ฟังเลยเขาจะฟังเราด้วยเหรออย่างเงี้ยถ้าเราเข้าไปยุ่งก็เหมือนว่าเราหาเรื่องใส่ตัวให้ตัวเองใช่ไหมครับอาจารย์ไปแทรกแซงกรรมของเขาการทำลมให้ระงับมีเทคนิคไหมคะหรือทำไปเรื่อยๆคะทำไปเรื่อยๆนี่ก็ได้ บีบดัง ลมระงับ บีบดัง ลมระงับ บีบดังตัวลมระงับหายใจไม่ออก เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ อาจารย์หยอกเล่นนะ ไม่บีบจริงๆนะ กราบถามพระอาจารย์ทำอย่างไรถึงจะจัดการอัตราตัวตนในตัวเองได้เจ้าคะก็ต้องศึกษานั่นแหละเรียนรู้นะศึกษาในทานในการให้ผู้อื่นศึกษาในการไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะถ้าเราให้ได้ถ้าเราให้อภัยได้ความสำคัญก็หมดลงนะถ้าเรายอมแพ้เป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มคลี่คลายความสำคัญของเราเบาบางลงไปได้
เพราะบางทีสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เราทุกข์เนี่ยก็เพราะไอ้ตัวอัตตาตัวตนของเราเนี่ยทำให้เราทุกข์นั่นคือต้นเหตุของมันเลยแล้วก็จะมาแก้ตัวเองละนั่นแหละนั่นแหละคือที่พระพุทธเจ้าสอนถ้าคนมาเห็นได้แสดงว่าเราเองเนี่ยแสดงว่าเห็นทางแล้วโอ้เราเองนี่เองที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ไม่มีใครเลยมีแต่เราเองที่หลงทางอยู่ในโลกจิตชอบไปจับคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ชอบจะแก้อย่างไรดีคะพระอาจารย์กลับมาโฟกัสที่ลมหายใจให้เห็นว่าเราพอๆกันเขาไม่ดีก็ให้พยากรณ์ว่าเมื่อก่อนเราก็เป็นเหมือนเขานี่แหละมันจะพอๆกันขึ้นมาขอโอกาสครับอยากฟังเรื่องสมบัติอภิญญาหกขอบคุณครับอภิญญาหกเหรอตาทิพย์หูทิพย์นะรู้วาระจิตเหาะเหินเดินอากาศอะไรพวกเนี้ยนะเป็นอิทธิฤทธิ์เป็นฤทธิ์นะตาทิพย์หูทิพย์นะก็เกิดขึ้นได้นะถ้าเราบำเพ็ญมานะเกิดขึ้นได้เป็นไปได้นะพระอาจารย์ครับแล้วไอฌานโลกีกับอภิญญาหกเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับพระอาจารย์ครับก็แตกต่างจนแตกต่างตรงที่ว่ารู้จักทางออกจากทุกข์กับหลงทางอยู่ในโลกรู้จักทางออกจากทุกข์ก็คือรู้จักว่าความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเป็นโทษแต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักความโลภความโกรธความหลงก็จะมีความสำคัญผิดมีความถือตัวทำให้หลงติดอยู่ในโลกมีฤทธิ์นะมีฤทธิ์แต่ว่ายังหลงโลกอยู่หลงทรัพย์หลงยศหลงสรรเสริญอะไรพวกนี้หลงวนเวียนอยู่หาทางออกจากทุกข์ไม่ได้ธรรมะของพระเจ้านี่ท่านสอนเรียบง่ายมากเรียบง่ายเนี่ยให้เรารู้จักทุกข์แล้วก็รู้จักเหตุแห่งทุกข์แล้วก็รู้จักเมื่อเราเกิดปัญญาเราจะเห็นความดับทุกข์แล้วท่านก็บอกวิธีการปฏิบัติด้วยนะคือมรรคสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะอะไรเนี่ยมรรคปฏิปทามรรคปฏิปทานะทางเนี้ยเป็นทางที่นำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์การแสวงหาความสุขในกามคุณก็เป็นความสุขแบบปุถุชนแล้วก็จะเห็นใจเราที่วนเวียนพัวพันอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ต่างจากปุถุชนก็ขังอยู่ถูกขังอยู่ในกามภพโลกก็เลยขังสรรพสัตว์ไว้อยู่ด้วยกามภพแต่ถ้าเกิดว่าใจเราเนี่ยเริ่มเบาบางออกจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะมีความตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มมีความคล่องตัวมีปัญญาญาณที่แหลมคมขึ้นนะโดยเฉพาะได้มาเจอฟังได้ยินได้ฟังได้สดับฟังธรรมะเกิดความกระจ่างแจ้งในการประหารกิเลสความเห็นผิดต่างๆจะถูกขี้คายลงธรรมะทั้งหลายก็แก้ไขความเห็นผิดทั้งนั้นเลยเราศึกษาธรรมะก็เพื่อแก้ความเห็นผิดในใจเราความสำคัญผิดความเห็นผิดนั่นเองทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนความหลงนะจำเป็นต้องมีครูมีอาจารย์นะถึงจะรู้ทางเพราะว่าในขณะที่เรามีศรัทธาเชื่อมั่นเราจะหลงเข้ายึดถือโดยที่เราไม่รู้ตัวมันจะเป็นอัตโนมัติเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องสมาธินะเอาแค่แบบทำงานเป็นหัวหน้าได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าเนี่ยก็เกิดความสำคัญตัวและเป็นอัตตาเป็นมานะแบบโลกที่เราเห็นแล้วแค่เรามีตำแหน่งที่มากกว่าเขาเป็นสสใช่นะเป็นสบใช่นะ เป็นพยาบาลได้เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะพอมีตำแหน่งมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นอสเป็นอสเป็นอสเฉยๆเป็นอสเฉยก็ยังบ้าได้ขนาดนั้นอ่ะ เคยเห็นไหมถ้าคนเคยมีประสบการณ์ก็จะรู้ว่าเรา ถ้าคนไม่เคยเห็นก็จะงงๆหน่อยเนาะ
ขนาดเป็นอสเฉยๆเด้ก็ก็อาการหนักขนาดนั้นแหละนะเป็นตำรวจก็เป็นเหมือนกันทหารก็เป็นเหมือนกัน คือความเมาความหลงเนี่ยมันแทรกซึมอยู่นะต้องอาศัยธรรมะเข้าไปแก้ไขอย่างเดียวนะอาศัยธรรมะเข้าไปแก้ไข แต่ธรรมะนี่เป็นธรรมะที่ขี้คายความหลงอ่ะใช่ไหมขี้คายความหลงขี้คายความเห็นผิดท่านเรียกว่าธรรมาวุธนะทำให้เราตื่นขึ้นนะทำให้เราเห็นโทษนะจำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ยยากมากนะทุกวันนี้นี่โอ้ย เนาะเรานี่นะอย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาอยู่กับตัวเองนะอย่าล่องลอยไปตามสมบัติเรื่องราวของใครของมันอย่าไปอาลัยอาวรณ์นะกลับมารักษาใจตัวเองดีกว่านะ ผมชอบบทความหนึ่งครับอาจารย์ครับ ที่ว่าเราจะหนีไปไกลแค่ไหนสุดท้ายก็กลับมาอยู่กับหัวใจตัวเองครับ อ๋อ ที่พระอาจารย์เคย เชื่อครูบาอาจารย์ท่านบวชเมื่อก่อนท่านเป็นสหาย ท่านไปเจอป้ายธรรมะที่ติดตามต้นไม้นะประโยคนั้นเขียนว่าจะหนีไปไหนก็ตามจะหนีไปไกลแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องกลับมาดูที่ใจของตนเองนะท่านก็เลยบวชเลย เป็นภาพธรรมะที่อยู่บนต้นไม้ คือธรรมะบทนี้มันลึกซึ้งมากครับอาจารย์ครับ มันก็เห็นกับคนที่เห็น เป็นเงื่อนหนึ่งเป็นขั้นหนึ่งนะเราจะมองเห็นดาวพลูโตดาวนาเมก เกี่ยวกันไหมเนี่ยดาวนาเมก ดาวไซย่า นะหรือเมืองแอดการ์ดก็ตาม สุดท้ายสิ่งที่เราก็ต้องกลับมาดูก็คือใจตัวเองอยู่ดีนะเราจะมองเห็นอะไรวิจิตรพิสดารขนาดไหนก็ตาม สุดท้ายก็ต้องกลับมาเฝ้าดูหัวใจตัวเองอยู่ดี เพราะมันเป็นสมบัติอย่างเดียวที่เราจะต้องพึ่งมัน โยมมีคำถามค่ะ พระสงฆ์สาปแช่งคนให้ตายโหงได้ด้วยหรือไม่คะ ผิดวินัยไหมคะ สภาพจิตใจคนที่ถูกสาปแช่งเขาทรุดมากถึงจุดดิ่งเลยทำยังไงให้เขาก็หลุดจากคำพูดพวกนี้คะ ขอความเมตตาพระอาจารย์ชี้นำทางให้ด้วยค่ะ ก็ให้เขาทำไงดีล่ะ ทำไงดี อายุเท่าไหร่เราก็ไม่รู้มันพูดยากอยู่นะพาไปหาหลวงตาศิลป์ก็ได้นะพาไปหาพระสิ้นคิดนะเดี๋ยวแกก็จะเบิกบานขึ้นมาหลายคนจิตตกหมอบอกเดี๋ยวก็ตายแล้วไปหาหลวงตาสินทรัพย์นี่ฟื้น นะหลวงตาแกสร้างกำลังใจให้คนได้ดีมากนะ แล้วพูดถึงเรื่องความจริงครับอาจารย์ครับ ถ้าพระเอ่อสาปแช่งเนี้ยมันมีผลไหมครับทำให้เราเป็นอย่างที่เขาพูดไหมครับ มันก็ไม่ใช่แบบจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะมันไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมดหรอกนะมันต้องเป็นคนที่มีความอาฆาตพยาบาทกันมามันถึงจะทำกันอ่ะมันต้องมีเหตุมันต้องมีกรรมวิบากร่วมกันมาไม่ใช่ว่าจะแบบมั่วซั่วแล้วมันเป็นไปมันผูกกันมาอย่างนั้นมันเป็นเรื่องที่มันผูกกันมาคำพูดเล็กน้อยก็ติดใจกัน แต่ถ้าไปพูดกับอีกคนนึงอาจจะอ๋อไม่จริงหรอกอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ ใช่ มันมีผลเพราะเขามีกรรมวิบากร่วมกันมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ากับคนเขาก็ไม่ได้มีเรื่องเหมือนลมพัดผ่านนั่นแหละ
เราเป็นบ้าบ่ จมอยู่นั่นแล้วเนาะเหมือนป้าข้างบ้านไงโอ้พูดไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยนะแต่ถ้ามีกรรมร่วมกันมามันก็แต่ถามว่ามันมีผลร่วม คือมันก็มีอิทธิพลต่อกันนะเป็นอย่างนั้น กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ขยับนิดเดียวก็เอียงไปพอใจและไม่พอใจสำหรับฆราวาสควรทำอย่างไรดีครับ ควรบวชแล้วล่ะ แบบเนี้ยมันค่อนข้างละเอียดเลยนะแบบนี้ต้องบวชได้แล้วกราบพระอาจารย์ค่ะ ฝึกอย่างไรถึงจะมีกำลังได้ไวสาธุค่ะ เริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยอยู่กับลมหายใจใหม่ลมต่อลมต่อลมอยู่ตลอดเวลา บางทีสังเกตเห็นว่ามันเข้าไปมีความอยากจะให้มันสงบเร็วๆอะครับอาจารย์ครับ เรียนรู้เอาเอง มันจะมีตัวบงการบ้างตัววางแผนบ้าง ความฟุ้งซ่านบ้างความขี้เกียจบ้าง เรียนรู้เอาเองเลย ตัวนี้มันต้องอาศัยประสบการณ์ตรงของผู้ที่เดินทางนะ บางทีก็ไม่รู้ว่าเราเพ่งเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเราดูตอนนี้เราดูได้กลางๆไหมหรือว่าเราเพ่งนี่ครับอาจารย์ครับบางทีมันแน่น ถึงต้องเรียนรู้ทุกๆรูปแบบ เดินจงกรมบ้าง อะไรที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคก็เปลี่ยนนะทำแบบทำไปเรื่อยๆนะทำเรื่อยๆขอให้ทำนะ ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเห็นอาจารย์พูดบ่อยๆจำเป็นไหมต้องเข้าถึงความสงบก่อนถึงทำครับ จำเป็นนะไม่งั้นมันก็จะเถียงทำ เพราะไม่เคยเห็นก็จะเถียงทำอยู่อย่างนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปสัมผัสความสงบระงับนั้นได้ เราจะไม่เถียงเลยนะถ้าไม่รู้จักก็จะเถียงอยู่อย่างนั้นนะจำเป็นที่ต้องรู้จักนะ ขอวิธีแผ่จิตเมตตาแบบพระอาจารย์หน่อยครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดนะคุณครูสอนตั้งแต่เด็กๆแล้วจำได้บทเดียว นะ ถามครับ ผมปฏิบัตินั่งสมาธิได้ประมาณหนึ่งง่วงนอนมากก็นอน ตื่นเมื่อไหร่ก็นั่งสมาธิเหนื่อยก็กำหนด นอนตื่นอีกก็นั่งสมาธิกำหนดลมอีก แบบนี้ได้ผลไหมทำเรื่อยๆจะหยุดความคิดได้ไหมครับ ทำเรื่อยๆเดี๋ยวก็เห็น เนื่องจากเวลานั่งกรรมฐานแล้ว จิตมันจะลงไปในสมถะ มันไม่เกิดวิปัสสนา มันจะไปข้างสมถะครับ พอออกมาอารมณ์มันก็เหมือนถูกกดทับไว้อารมณ์แรงมากครับ จะมีวิธีไหนให้มันถึงจุดที่พอดีครับ น้อมกราบสาธุครับ ต้องฝึกสติไปด้วยนะ ส
สติบางทีเราไม่ฝึกสติมันจะไปตามอารมณ์นะสติเนี่ยคือความรู้สึกตัว คือความระลึกขึ้นมารู้สึกตัวอยู่ระลึกอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกตัว รู้ทันอิริยาบถต่างๆรู้ทันอารมณ์อย่างเงี้ยมันถึงจะทันกับกิเลสไม่งั้นไม่ทันเพราะมันจะหลงไหลไปตามอารมณ์เลยสมาธิอย่างเดียวไม่พอต้องมีสติด้วย โสดาบันพฤติกรรมโสดาบันประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์หรือไม่ครับมีความยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์แต่ว่าในขีดจำกัดบางคนเนี่ยเขายังมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขายังจำกัดอยู่ในการมีครอบครัวของเขาอยู่แต่คนที่มีครอบครัวก็จะยินดีในการออกบวชทันทีเลยโสดาบันเห็นทางแล้วเนาะเอารออะไรล่ะบวชท่านแล้วการถือวันดีวันเสียกับบางคนขอแค่เป็นเลิกสะดวกคิดว่าย่อมดีหมดกับเรียนถามพระอาจารย์คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คะไม่คิดเห็นยังไง ไม่มีความเห็นนะใครชอบอะไรก็ทำมาเลยแล้วกัน เนาะ แต่ถ้าเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์จะแนะนำเขายังไงครับอย่าไปขัดแย้งกับคนในบ้าน ไปตีกันเนี่ย คุยกันดีๆ นะถ้าเป็นลูกศิษย์ก็คุยกันดีๆก็ได้นะถ้าอะไรที่เขาสบายใจนะถือเอาความสบายใจในการอยู่ร่วมกันนะมันจะเป็นต้องถูกใจเรานะเอาไหมมันจะเป็นต้องถูกใจเราแต่ว่าให้มีความสามัคคีกันนะบางทีเราเห็นอย่างหนึ่งเพื่อนไม่เห็นไม่เหมือนกันกับเราเนกอะไหมในบ้านน่ะแม่เห็นอย่างหนึ่งเคยมีนะยกตัวอย่างก็ได้คนหนึ่งเขาเผาแม่ไปแล้วคนหนึ่งอยากจะสร้างธาตุไว้เอาไว้กราบไหว้อีกคนหนึ่งบอกอยากลอยอังคารให้หมดเลยมาถามเราอาจารย์ทำไงดีไม่ต้องมาถามเราไปคุยกันเองนู่น แล้วมาทะเลาะกันเราเอาเราไปร่วมวงทะเลาะอีกคนนึง ไม่เคลียร์กันเอาเองนะเราไม่เกี่ยวไปคุยกันเอาเองเลยนะ กับพระอาจารย์ค่ะตัวที่มันเห็นความคิดปรุงแต่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่ชอบเห็นว่ามันทำให้เราทุกข์ถามว่าจะทำอย่างไรถึงจะไม่ทุกข์กับความคิดเห็นปรุงแต่งคะสาธุค่ะก็เฝ้าสังเกตออกมานะไม่เชื่อมันก็พอแล้ว ไม่เชื่อมันแล้วก็เฝ้าออกมาสังเกตเรียนรู้ก็พอแล้วนะมันคิดไปได้สารพัดแหละแต่อย่าไปเชื่อมันนะมาสังเกตมันก็พอแล้วมันมีเชื่อกับไม่เชื่อนะดูสังเกตดูดีๆเหมือนแม่ชีไปอยู่ป่าเห็นไหมมันกลัวเนี่ยเราจะเชื่อหรือจะไม่เชื่อมันล่ะอย่างเงี้ยนะปล่อยให้มันกลัวไปก็มองดูว่าเหมือนบ้านเรานี่แหละเราจะเห็นอ๋อมันหลอกเห็นไหมเราจะเข้าไปเชื่อหรือจะสังเกตก็พอสอบถามค่ะคือมีครั้งหนึ่งได้ยินข่าวว่าดาราที่แก่แล้วตายไปแล้วในหัวก็มีภาพตัวเรานอนแก่อยู่ค่ะรู้สึกว่าอ๋อเราก็ไม่นานแล้วนะแล้วมีหลายครั้งที่มีภาพแวบมาคือภาพในอดีตที่เราเคยเอาแต่ใจใส่ญาติค่ะแต่อาการภาพแวบมาแล้วแวบไปค่ะอาการแบบนี้คืออะไรคะแวบแวบ นะอาการแวบแวบนะอยู่กับลมหายใจก็พอแล้วเนาะไม่ต้องตามมันแค่สังเกตเห็นมันเกิดขึ้นก็มาจับที่ลมหายใจก็พอแล้วนะ
แล้วมันก็เกิดกระบวนการเรียนรู้ในตัวของมันเอง เรื่องพวกเนี้ยไม่ต้องไปถามใครไปเจอคนนั้นก็จะถามมันเป็นอย่างนี้เพื่อนมามันเป็นแบบนี้ ไม่จบสักทีไม่ต้องถามอยู่กับลมไปไหนก็ไปถามอยู่นั่นแหละ มันเป็นยังไงอยู่ มันไม่เป็นยังไงมันเป็นแวบๆ นะดูลมหายใจเฝ้าสังเกตไปเรื่อยๆก็พอแล้ว บางทีเรื่องที่มันผ่านมา มันทำให้เรามีความภูมิใจในสิ่งที่ได้รับประสบการณ์ไอ้แวบๆมาครับอาจารย์ ก็เลยอยากจะถามบางทีก็ถามบ่อยคำเดิมนั่นแหละครับ มันติดเด้ไอ้ที่ติดเนี่ยทำให้เราดึงมันขึ้นมาพูดอะเพราะใจมันติดอยู่ไอ้ที่ชอบใจไอ้ที่สงสัยไอ้ที่เราสามารถดึงขึ้นมาได้อะนั่นแหละทุกข์อะไรที่เกิดได้เป็นทุกข์ทั้งหมดเลยขึ้นมันบีบเราทุกข์อีกแล้วแต่เราไม่รู้นะนั่นแหละการเกิด ขอปิดท้ายด้วยคำถามการกินเจครับพระอาจารย์ครับ อือหือ วันนี้มีน้องคนหนึ่งเขาเขากินเจครับ อือฮึ เขาทานมังสวิรัติมาตั้งแต่18 ปีครับ อือหือ จนถึง25คือมันหลายปีเหมือนกันครับ ก็ดีนะ ทีนี้เขาตัดสินใจว่าจะกินเนื้อ เออ แต่พอเนี้ยไม่ย่อย เขาก็เลยจะคิดว่าเอ้ย มาถูก สิ่ง ทาง ที่ หรือ เขา เปล่า ทำมันถูกทางหรือเปล่า ถ้าเขาไม่กินเขาก็ไม่รู้อะไรเนาะใช่ไหมมันก็เรียนรู้เอาเองของพวกนี้ต้องเรียนรู้เอาเอง คือเราถืออะไรเป็นความดี เราถือการกินเป็นความดีอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะเรากิน สมมติว่าเรากิน สมมติว่าเรากินอาหารดี แต่เราคิดไม่ดี อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่บริบูรณ์ ถ้าจะดีมันต้องดีครบทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ เราไปหมายแต่การกินไม่ได้ ในสมัยพุทธกาลก็มีคนถือกินผลไม้ รอกินผลไม้ ปีหนึ่งจะออกครั้งหนึ่งก่อนรอกินผลไม้ต้นนี้แหละ พอกินต้นนี้เสร็จก็นี่คือความบริสุทธิ์แล้ว ได้กินผลไม้ เป็นผลไม้เฉยๆเนี่ย เหมือนผลพุทราอย่างเงี้ยนะท่านก็ว่าเอ้าแต่ถ้าเกิดว่าเรากินเจ แต่เราไปประพฤติผิดในกามนะไปเบียดเบียนไปแสวงหามาในทางที่ผิดอย่างอื่นอย่างเงี้ย จะเรียกว่าเป็นคนดีได้ไหมล่ะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้หมายเอาอย่างเดียวนะแต่ก็ไม่ได้หมายว่าไม่ดีนะก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมีส่วนดีอยู่แต่เราเอาไปหมายเอาทั้งหมดไม่ได้นั่นเอง มันต้องประกอบทั้งหมดด้วยกายทั้งวาจาทั้งใจ มันต้องบริบูรณ์นะ หมายแต่การกินอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะไม่งั้นไอสัตว์ที่มันกินหญ้าก็ต้องดีต้องประเสริฐสิใช่ไหมทั้งวันนี่กินหญ้าเบิดปีเบิดซาดเด้อย่างเงี้ยนะมันก็ต้องประเสริฐสิมันต้องคือกรรมมันต้องเห็นไหมกรรมมันต้องมีทานมีศีลเห็นไหมไปหมายเอาอย่างเดียวไม่ได้เนาะมันจะพูดนะมันต้องครบองค์ประกอบทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจนั่นเอง ครับอาจารย์ครับ ก็59 นาทีครับ โอเค ก็ขออนุโมทนาเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สาธุ